สวัสดีตอนเช้านะครับเก๋งโตโยต้าคันนี้มาด้วยอาการเสียงดังเวลาเลี้ยวนะครับทางอู่ได้ตรวจสอบแล้วเป็นที่หัวเพลาขับนะครับนอกในหัวเพลาขับก็น่าจะโดนตีออกแล้วก็รอยเชื่อมมานะครับที่อู่แก้ไขด้วยการเปลี่ยนยกเส้นนะครับการแบบนี้ถึงจะจบครับขอบคุณครับ